วัสดีจ้าทุกคนนี่เขาก็ได้ไปเยี่ยมน้องฟ้าอยู่วัดจ้าอยู่ที่กุฏของหลวงลุงเขาได้เอาที่ฝนเล็บไปฝากน้องน้ำ1 อันซึ่งที่ฝนเล็บนี้ได้มาจากผู้มีเมตตาผู้ใหญ่ใจดีเนาะจ้าที่เอามาให้ครอบครัวยูโรแล้วเขาก็แบ่งมาให้น้องฟ้าอยู่วัดแล้วน้องฟ้ากับลูกก็มีความสงสัยกับเขามาเล่นจ้าแล้วก็เป็นที่เล่นใหม่ของน้องฟ้าลูกของน้องฟ้าค่ะน่ารักทุกตัวมี3 ตัวก็รู้สึกว่าที่ฝนเล็บนี่ที่เป็นที่ชื่นชอบของน้องๆเนาะจ้าช่วงนี้น้องๆก็ใหญ่เติบแล้วจ้าเมื่อนตาแล้วแข็งแรงสมบูรณ์กำลังส้นเลยจ้านอกจากนี่ก็มักสิไปเล่นน้ำหลวงตาน้ำหลวงดงเนาะจ้าถึงเพิ่นเป็นพระอาจารย์ที่ดูแลน้องฟ้าอยู่นี่เด็กน้อยก็สนิทกับหลวงดงมากเลยจ้าสิบ่ไปใต้มาวนเล่นน้ำอยู่ว่าแต่ได้ยินเสียงหลวงดงก็สิเดินมาหาจ้าก็มาเกาะแข้งเกาะขาก็สิเพราะว่าน้องเกิดขึ้นมาน้องก็อยู่ตรงนี้น้องก็ได้ยินเสียงหลวงดงมาตลอดน้องก็ได้ชินจ้าขนาดว่าเวลาที่เฮาไปให้เขาน้องฟ้าน้องก็ยังเป็นระแวงยังแลนหลบอยู่ส่วนกับหลวงดงน้องก็สิสนิทเนาะจ้าก็สิคุ้นเคยกับเสียงนี่ก็สิว่าเป็นพ่อเจ้าของก็มีเรื่องที่มาเล่าสู่ฟังอีกจ้าก็คือเต่ามื้อนึงหลวงลุงได้บิณฑบาตในตอนเต่ามื้อนั้นฝนตกก็บิณฑบาตตามปกติแต่ว่าขากลับก็มีแมวหน่อยตัวนึงแล่นมาหาที่รถตู้ที่ใต้บิณฑบาตนั่นเนาะจ้าแล้ววันนี้หลวงลุงก็เลยได้เอาน้องกลับวัดมานำเพราะว่าทิ้งน้องไว้ตรงนั้นบ่ได้เพราะมันไกลหนทางย่านรถเหยียบย่านมากัดจ้าถึงมันเป็นร้านตลาดนัดก็บ่มีไผอยู่หลวงลุงก็เลยได้เอากลับวัดมานำก็เลยกลายเป็นเด็กวัดอีกตัวนึงถึงพอมาถึงก็เอามาร่วมกันกับลูกของน้องฟ้าก็แทนที่สิหายเด้จ้าก็รับเลี้ยงน้องตัวใหม่นี่คือเก่าหลวงลุงก็ตั้งชื่อให้น้อง3 ตัวที่อยู่ก่อนนี่แล้วก็คือน้อง1น้อง2น้อง3ตัวน้องตัวใหม่นี่ที่มาเป็นลูกตัวที่4ของน้องฟ้าก็เลยได้ชื่อน้อง4ก็เลยกลายเป็น4ยอดกุมารไปแล้วล่ะจ้าก็เบิ่งแทบบ่ออกจ้าว่าตัวใดเป็นตัวใดเพราะว่าน้องที่มาใหม่ก็สีแล้วก็ลักษณะคล้ายๆกันกับลูกของน้องฟ้าเพียงแต่ว่าใหญ่กว่าหน่อยนึงแต่น้องที่มาอยู่ใหม่ก็ได้กินนมน้องฟ้าคือเก่าจ้าเพราะว่าน้องฟ้าเป็นแมวที่ใจดีมีเมตตาบ่ว่าสิลูกผู้ใดน้องฟ้าก็เลี้ยงหมดก็เลยอยู่ปะปนกันไปกลายเป็นลูกของน้องฟ้าทั้งหมดเลยจ้าถึงน้องฟ้าที่ผ่านมาก็บ่แม่นว่าสิเลี้ยงลูกเจ้าของนะจ้าลูกของคอกอื่นน้องฟ้าก็เลี้ยงมาหลายหนหลายคอกแล้วนี่ก็คือครอบครัวของน้องฟ้ากับลูกทั้ง4ของน้องฟ้าจ้า